ติดคลองลำปาทิวนี่วัดสุธาโพธิ์ครับวัดมอญเราจะสักบาทก่อนมันตักบ่ได้นั่งนี่พระกำลังสิช่วงนี้บริเวณที่มีประดับพิธีพร้อมแล้วนะครับผมจะขออนุญาตที่จะเข้าสู่นะครับประเพณีตักบาตร500ทางเรือของวัดสุธาโพธิ์ในขณะนี้นะครับบริเวณวัดไม่มีที่จอด